ดาวหยุดสายฟ้าอย่าทำลายผู้กองเราขอโทษที่ต้องอยู่สายฟ้าด้วยวิธีนี้แต่ผู้กองเขาไม่ได้หมายความอย่างที่เขาพูดจริงๆหรอกนะหยุดทำลายสายฟ้าไม่ได้ไงคุณทำไปเพื่อช่วยแผนผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงใช่ดาวปกป้องคนที่ต่อว่าสายฟ้าคนที่ไม่เคารพป่าเหมือนที่ดาวเคารพจอนเป็นง่วงจริงผมนั่งหาที่ง่วงผมมัวแต่มองหูว่าพานหาเรื่องทะเลาะกับคุณทั้งที่เราสองคนอาจจะตายอยู่ในป่านี้ก็ได้ผมมัวแต่ทำเรื่องงี่เง่าตอนนั้นผมถึงรู้ตัวเองว่าผมพลาดอะไรไปในชีวิตบอกอะไรคุณเลยนะว่าผมรักคุณดาวไม่อยากเสียเวลามาทะเลาะกันอีกเลยดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลยไม่อยากพลาดละครสนุกกด Subscribe ไปไว้นะคะ